เทดินแล้วค่ะน้ำไม่ไหวเลยน้ำไปไม่ไหวเลยน้ำหนักเกินเทเลยเทไม่เราไม่ได้เทแบบนั้นคุณนอนเอาอันนี้ไว้แล้วกระมังที่ใส่ผมเอาไว้มันก็ปิดไม่ได้อยู่เดิมแหละเอาใส่ข้างก็ได้นี่น้องกูเกิดมาโง่เกิดมาฉลาดวะให้มันเบียดคนละโอ้ยสองวางทิ้งบอสหนูเดินน้ำมารถแม่Times like all you want to do is run. Hear me out. If all the things you never show, สอง they're all the things I want to know. จำได้ไหมจำเพื่อนได้ไหม โอ้ยรีไวน์ไอ้เก็บเอาไว้ เลือสุดยอด เล่นน้ำก่อน กระโดดลงปุ้งเลย กระโดดเลยเหรอ ไม่เอา บางคนหนึ่งได้เสื้ออย่างเงี้ย พอซื้อของก็ซื้อแพ็คคู่ไงเลี้ยงเนี่ยก็เลี้ยงลูกแฝด อันนั้นพ่อกับลูกมัน ไซส์มันคนละไซส์ไงน่าจะดีคนหนึ่งไปด้วยกันอยู่พร้อมยัง ผมแล้ว ไปก็ไม่เอาเสื้อผ้าไว้ในรถอ่ะ ได้อยู่แต่ว่าต้องมีใครคนนึงก็ออกก่อนนะ จะกินข้าวก่อนหรือจะเล่นก่อน เล่นก่อน เล่นก่อนนะ ต้องตำเป็นไหมเด็ก กินเผ็ดไม่ได้ บอสเผ็ดไม่ได้ ไม่ได้สั่ง บอสเผ็ดได้ บอสเผ็ดได้ บิ๊กไบค์เผ็ดไม่ได้ สั่งตำ3 ตำเห็นพี่นิวมีไก่ให้เป็นตาได้กินพี่นิวบอกว่ามีไก่แล้วไม่ซื้อไก่ซื้อข้าวหมูย่าง ซื้อเลย พี่กินเจอยู่แล้ว ให้เด็กๆกินเฉย ไม่ใช่มันแห้งแบบว่าตรงที่เขาขายเนี่ยเอาไว้ของใครอ่ะ ๆอ๋อ แต่ว่าเพิ่มเนี่ยมันดูไม่น่ากินเนาะนั่นแล้วอ่ะ มันแห้งเกินน่ะล่ะ ไม่รู้ว่าย่างหนักเลย ย่างเสร็จแล้วเอามาอุ่นต่ออย่างนี้เหรอ ลึกไหมเดี๋ยวมันก็ไปอยู่ได้ไง น้ำส่งไงน้ำพาลงมาน้ำก่อย น้ำก่อย
15 Pro Max คำนวณ ระดับเสียต้น อะไรได้อะไรมาหน่อยโอ้โหควายธนูเลย แล้วมากินข้าวมา ไม่อยากลงทะเลเหรอดีวายเอาเหรอ วันนี้เลยไม่ได้ลงกับเขาไม่กินข้าวเหรอเห็นเขาใส่ พอแล้วเหรอ ก็เอาไปกินเลย ไปดูนั่นเลยไปว่าน้ำมาดูว่ารับน้ำก่อน เอาน้ำเข้าตา โตแล้วไปส่ง โอ้ฟาดใหญ่เลย เออ โอ้โหใช้ไม้ไผ่ฟาดอยู่โอ๊ย ได้ มาตลอดทางแล้ว ฟาด เราจะแค่มาแดกกาแฟจะเอาฝนมาเลย เป็นหรือยังลูกป้าป้าเป็นหรือยังอ๋อไม่เสร็จเลยจะเป็นตาให้หน่อยปะใส่ไหมด้วยไม่เทดินแล้วกันน้ำไม่ไหวเลยน้ำไปไม่ไหวเลยน้ำหนักเกินน้ำหนักเกินเทเลยเทไม่เอาไม่ได้เทแบบนั้นทุกคน
เยอะเลย มันเยอะมากท่านผู้ชมเยอะมากน้ำดิเอาเทดินมาไม่ใช่เทดินเทน้ำมา เราจะพาน้ำขับรถนะเราจะเอาน้ำใส่นี่มันจะมืดมันจะฝนตกนั่นต้องออกมายิ่งฟองน้ำมาดำเพื่อน เอาน้ำทะเลนะขวดไหมไม่ใช่แทนน้ำปลา มีแต่มันไม่กินหรอก แม่แกะให้น้ำจิ้มป่ะ ไม่เอาไก่เพียวๆขี้โมกมันอ่ะ น้ น้ำเหรอเป็นหนุ่มแล้วนะมีหนวดด้วย อร่อยไหม กินข้าวกับอะไร ไก่ย่าง ำพยายามขึ้นชื่อ ไก่หมุน ชาเย็นชาเย็น ไม่ได้เอาของเสือมาด้วย เอาขาดแบมๆเนี่ย แบมกลับแล้ว เขาไปไหน กลับไปเนี่ยพนมสารคามแล้ว เขาไปเรียนอยู่นู่นอ่ะ อืม ตอนแรกเรียนอยู่ที่นี่ไหมหรือไม่ได้เรียนตั้งแต่แรก ไม่ได้เรียนตั้งแต่แรก แต่ย้ายวันนี้ตอนเล็กพอเข้าโรงเรียนก็ไปนู่น ใช่ ยายมาให้ยายเลี้ยง พออนุบาล3 ขวบก็ย้ายกลับไปอยู่บ้านพ่อเขา ย่าเขาเลี้ยงใช่ไหม จะเป็นย่าเขาเลี้ยง กลับบ้านเลยไปจมแม่ลงไปลงไปกิน ขนมไหม เลี้ยงหนมกับน้องไหม ห่วงเล่นไงไม่ห่วงกินละ บ้ามันไม่กินตั้งแต่เมื่อวานจ้ะพี่ อ้าวจริงดิ จริง อยู่ได้ไง ก็น่าจะอยู่ได้ไง จะเล่นอย่างเดียวอะ ตื่นเนาะ เหมือนบอสเลยเนาะ
รีไวเนี่ย กินนมเล็กไหมของเล็กถ้าบดหิวบดกินหมดเลย กินใช่ไง กินเลย ได้มีแรงเล่น แน่แน่เอาวางลง กินนมก็ได้เนี่ย ให้หมดไปก่อนง่ายกว่าให้หมด บอสกินไส้กรอกไหมลูกใช่ไหมไปไปอาบ เอาไอ้นี่อยู่ ไก่อยู่ น้ำเนี่ยขึ้นมากินข้าวแป๊บเดียวเห็นไหมพี่ขึ้นมากินข้าวพี่ก็เล่นต่อเงียบเลยบ้านนี้เป็นไก่จี ป้ารับดีไปดิ อ่า บอกว่ากินข้าวก่อนครับอ้วกก็อ้วกออกมาเลยมันบอกไม่ได้หรอกเพราะว่าเราจะอ้วก แอนตี้แล้ว เริ่มต่อต้านแล้ว เริ่มต่อต้านแล้วเริ่มเปลี่ยนโหมดแล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดต่อต้าน เหมือนบอสเลย ต่อต้าน แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดต่อต้าน มีโหมดต่อต้าน วันนี้ก็เป็นนะวันนี้โดนปากเข้า นี่หมดแล้วตัวมันอ่ะเก่งมากโอ้เก่งมากแม่กับพี่แล้วแล้ว ต้องบีบน้ำตาให้ใส่คอมป้าถึงหน้า อ่า นั่งกินกับพี่แล้วเอาอีกแล้ว เดี๋ยวพี่กินข้าวหมดก่อนนะ ไม่ได้กินด้วยนะ มาแล้วมากินกับพี่แล้วต่อต้านเลย รถก็จะเป็นโหมดอารมณ์ดีแล้ว อืม ใช่แล้ว ก็ต้องกินไงลูก ก็จะเป็นโหมดแล้ว บอสต้องกินเยอะๆไง รถเป็นโหมดกินอย่างโหมดกิน เคี้ยวก่อน เคี้ยวให้หมดก่อน เคี้ยวกลืนแล้วค่อยกินต่อ เมื่อคำเล็กๆบอสไม่กินนะบอสไม่เคี้ยวหรอกปุ๊บลงไปทีเดียวมัน ก็ติดคอดิลูก ไม่เป็นอะไร ไอ้วายหยุดจับน้องเราเป็นตำรวจจับแล้วนะอย่าทหารจับแล้วนะอย่ากวนน้อง จับล้างคนอย่าไปกวนน้องอย่ากวนจับน้องจับแบบนี้ครับแล้วก็ เล่นเกมแล้วก็เตรียมของเสร็จมันก็เล่นเกมต่อ บิ๊กไบค์ยังพอได้กินอยู่ ทำไมต้องก้อนหินอันนั้นน่ะทำไมป้าไม่ให้ไป มันจะลื่นล้มไง มันลื่นหินมันลื่นลูก หินมันลื่น ไอ้ตรงที่แม่ระบุไอ้ตรงแสงจันทร์ที่ว่าตายอ่ะ อืม ไม่ยืนบนโขดหินแล้วมันลื่น อ๋อ ตกลงพื้นมันแรงไง แล้วก็ซัดเข้าเหรอ ตกฝั่งนู้นเนี่ย อ่ะ ฝั่งข้างนอกไอ้โขดหิน แล้วนี่น้ำซัดเข้าตุ้มน้ำสูง น้ำก็กระแทก แล้วติดขาเสือติดอยู่ในโขดหินต้องรอช่วงเช้าน้ำลงถึงไม่เจอ ถึงไปเจอศพ อ๋อ ลมโคตรแรงช่วงนั้นช่วงพายุอ่ะที่ว่า อ่า เป็นอาทิตย์เลยพายุอ่ะ น้ำแม่งคือซัดโขดอ่ะถึงถนนอ่ะ อ่า รถไหนที่มันแบบใกล้ถนนแม่งซัดขึ้นมาหมด อ่า ลองน้ำเค็มอ่ะปิว
สามารถทำเครื่องนี้ได้เลยซึ่งต่อต้าน ว้ายมาแล้ว ฟ้าไอ้หมาขาวตัวเนี้ยที่มันนอนหลับไปไหนแล้ว ไป นี่ แล้ว ก็ไปที่อื่นไงโลก อ๋อไม่รู้เลยฟ้าที่เห็นอะไรขาวๆที่เห็นอะไรขาวๆอยู่นู่น น้ำเข้าตา ไหนมาไว้น้ำไปหาแม่ไหมล้างตา ล้างหน้าก่อน ด้วยนะใส่รองเท้าด้วยลูกอ้าวไปไหมไปหาแม่ไหมไม่หา เดี๋ยวก็จะให้ขึ้นไง หัวแต่ก็ไม่เคยนะ เล่นต่อ เ